สวัสดีครับสถานการณ์พายุไต้ฝุ่นฮาโตะตอนนี้ถือว่าเป็นหนึ่งสถานการณ์ที่หลายคนกำลังจับตามองนะครับเพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปคาดการณ์ว่าจะส่งผลกระทบต่อลักษณะอากาศในหลายพื้นที่เลยทีเดียวนี่คือภาพถ่ายดาวเทียมเมื่อช่วงกลางวันที่ผ่านมานะครับเป็นวินาทีที่พายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณเกาะฮ่องกงมาเก๊าซึ่งความรุนแรงของพายุที่เคลื่อนที่เข้าเนี่ยนะครับเป็นไต้ฝุ่นระดับที่2นะครับแน่นอนสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่พายุลูกนี้เคลื่อนที่ขึ้นฝั่งเนี่ยนะครับก็ทำให้เกิดผลกระทบมากมายเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลมกระโชกแรงนะครับมีฝนตกหนักถ้าหากเราดูในภาพเหตุการณ์เนี่ยนะครับจะพบว่าหลายจุดหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องที่สำคัญครับแรงลมนั้นก็ทำให้วัตถุต่างๆเนี่ยนะครับปลิวว่อนกระจัดกระจายเต็มท้องถนนมีการประกาศเตือนสำหรับผู้ที่อยู่ในฮ่องกงเนี่ยนะครับเป็นการเตือนระดับ T10 ก็คือมีความรุนแรงสูงสุดนะครับให้ประชาชนอยู่แต่ภายในบ้านเรือนห้ามออกมาข้างนอกเด็ดขาดจนกว่าจะมีการลดการประกาศเหลือแค่ T3 ก็คือให้ประชาชนอยู่ในอาคารแล้วก็ติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องนะครับแน่นอนครับพายุลูกนี้หลังจากเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งแล้วก็จะอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องมีการคาดการณ์แบบนี้นะครับว่าจะมีทิศทางเคลื่อนที่ไปในบริเวณฝั่งตะวันตกโดยที่จะไปอ่อนกำลังเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทางตอนบนของประเทศลาวแน่นอนครับการอ่อนกำลังเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำในครั้งนี้ก็จะทำให้เกิดกลุ่มฝนเกิดขึ้นและกลุ่มฝนเหล่านี้เองนะครับก็จะทำให้ในบริเวณทางพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานก็จะได้รับผลพวงไปด้วยนะครับนี่คือวันพรุ่งนี้นะครับจะพบว่าในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานจะได้รับหางของพายุลูกนี้เล็กน้อยในบริเวณทางตอนบนนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นคิวในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนนะครับจะสังเกตว่าอิทธิพลของพายุลูกนี้นั้นก็จะไม่ส่งผลต่อบริเวณพื้นที่ประเทศไทยของเรามากเท่าไหร่นักนะครับนี่เป็นการคำนวณต่อไปจนถึงวันที่28นะครับบริเวณที่มีสีส้มๆคือบริเวณที่คาดกันว่าจะมีฝนตกดังนั้นเนี่ยนะครับในช่วง26 27 28นะครับอาจจะมีเยอะหน่อยในพื้นที่ภาคเหนือส่วนบริเวณพื้นที่ภาคอีสานอาจจะไม่ได้รับผลกระทบมากเท่าไหร่นักนะครับทีนี้น่าจับตามองครับมี1สถานการณ์ก็คือในช่วงกลางสัปดาห์หน้าครับจะมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำ1หย่อมนะครับซึ่งสามารถที่จะพัฒนาความเร็วลมจนกลายเป็นพายุอีก1ลูกน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าพายุลูกนี้มีการคาดการณ์แบบนี้นะครับว่าจะสามารถที่จะกลายเป็นพายุได้ในช่วงวันที่29นะครับแถวบริเวณเกาะไหหลำและหลังจากนั้นมีทิศทางขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามน่าจับตาเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าถ้าหากไม่อ่อนกำลังลงก็มีโอกาสที่จะส่งผลกระทบต่อสภาพอากาศในเมืองไทยของเราต่อไปและนี่แหละครับคือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในค่ำนี้ครับผมคุปตนันท์ พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ